สวัสดีครับวันนี้จะมาอันบ็อกซิ่งกล้อง Fuji X70 นะครับก็เพิ่งได้มาวันนี้ครับแล้วก็จะมาอันบ็อกให้ดูนะครับนี่เป็นกล่องนะครับกล่องสีดำอันนี้ด้านหน้ามี Fuji แล้วก็นี้มีคำว่า X70 ครับ X70 ด้านข้างครับโอเคด้านหลังก็เป็นพวกรายละเอียดว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับเรามาอันบ็อกเลยดีกว่าแกะไงวะโอเคชิบเชฟอันนี้ก็มีกล่องนะครับนี้ก็มีตัว X อยู่ด้านหน้าครับเดี๋ยวเปิดไปชั้นแรกนะครับชั้นแรกเป็นพวกเอกสารซีดีอันนี้คู่มือมีหลายภาษานะครับอ๋อไม่ครับอันนี้เป็นภาษาเยอรมันล้วนเลยโอเคส่วนอันนี้ก็เป็นคู่มือโอเคอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับมี2อันให้ก็คือเป็นภาษาเยอรมันอันนี้นะภาษาเยอรมันแล้วก็ส่วนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับโอเคชั้นแรกผ่านไปนะครับโอเคค่ะแล้วก็ชั้นต่อไปชุบนี่ตัวกล้องครับนี่ถุงนะครับนี่ก็ในกล่องตรงนี้เป็นที่วางกล้องนะครับส่วนข้างในนี้มีแบตเตอรี่แล้วก็อันนี้เป็นสาย USB อันนี้เป็นหม้อแปลงนะครับอันนี้เป็นปลั๊กเชื่อมหม้อแปลงอันนี้น่าจะเป็นที่ต่อกับสายคล้องอันนี้สายคล้องคอนะครับโอเคหมดแล้วโอเคงั้นมาดูทีละอย่างเลยนะครับอันนี้เป็นตัวกล้องอันนี้ยังมีเซลล์อยู่เลยนะครับแกะเลยชวบโอเคอันนี้เป็นที่ปิดเลนส์นะครับโอเคแล้วก็นี่ตัวกล้องนะครับมีรอยนิ้วมือไว้ข้างหน้าครับข้างหน้าเป็นเลน28 มิลไม่ใช่นะครับใช่28 มิลนะครับ f ต่ำสุดที่ทำได้ก็คือ 2.8 แล้วก็เลื่อนไป16นะครับโอเคตรงนี้มีแฟลชอยู่ชัตเตอร์อันนี้คือความเร็วสปีดชัตเตอร์อันนี้ก็เป็นปรับชดเชยแสงนะครับมีไดอัลตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นปุ่มอย่างหนึ่งของX70 ที่ทำได้คือไว้เซลฟี่ครับทำนี้ได้อย่างนี้ก็ได้ครับแต่ผม
ผมไม่ค่อยชอบเซลฟี่อยู่แล้วครับโอเคงั้นมาดูอย่างอื่นดีกว่ากล้อง X70 นะครับจะไม่มีที่ชาร์จแบตเหมือนกับกล้องทั่วไปนะครับก็คือเราจะใช้สาย USB เสียบเหมือนกับโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะครับอันนี้นะครับก็เสียบนี้เข้ากับคิดว่าน่าจะใช้กับ power bank ได้ด้วยนะครับอย่างนี้ครับเสียบนี้แล้วก็อันนี้ก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือว่า power bank ได้นะครับอันนี้ก็เสียบกับปลั๊กใส่ไงวะเนี่ยโอเคอันนี้เป็นขออนุญาตดูหน่อยอันนี้เป็น2.5 แอมป์นะครับ250 โวลต์โอเคแล้วก็ในส่วนนี้เป็นแบตเตอรี่นี้ความจุ1,800 มิลลิแอมป์1,800 มิลลิแอมป์โอเคครับเดี๋ยวลองใส่ดูเลยดีกว่าปึ๊บกล้องใส่ไงวะโอเคแล้วก็เปิดครับโอเคติดแล้วมันบอกว่าไม่มี memory card โอเคไม่เป็นไรครับลองกดดูฟังเสียงชัตเตอร์ครับฮะโอเคอันนี้ก็แคปก็ unboxing ก็ประมาณนี้นะครับก็คือ X70 สวัสดีครับ